แม่ย่านางถ้าเอ่ยถึงชื่อนี้คนไทยร้อยทั้งร้อยรู้จักกันดีและให้ความเคารพยำเกรงกันเกือบทุกคนและคนที่หาปูหาปลาเดินทางไกลต่างๆไม่ว่าจะทางน้ำทางรถทุกคนก็จะต้องให้ความสำคัญกับแม่ย่านางเป็นอย่างดีที่สุดสวัสดีครับชาวไทยสารแนทุกท่านวันนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับแม่ย่านางของเรือที่มีอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆของท่านผู้เฒ่าท่านหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นเรื่องความผูกพันของคนกับเรือและปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจนทำให้คนที่เจอนั้นอยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้ครับให้กำลังใจช่องไทยสารแนฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกันแล้วตามมาเลยครับผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าให้ผมกับวิชาฟังว่าลุ่มแม่น้ำโขงนั้นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่หลายคนยึดเป็นหลักนั่นก็คือการหาปลาในแม่น้ำการหาปลาของคนในลุ่มแม่น้ำโขงจะออกหากันตอนกลางคืนครับดึกๆก็จะออกเรือลากอวนเล็กทอดแหหรือวางตะข่ายดักแล้วแต่ใครถนัดแบบไหนทุกคนที่อยู่ริมแม่น้ำโขงจะมีเรือหางยาวลำเล็กๆเอาไว้ไปหาปูหาปลาเอาไว้เลี้ยงชีพของตนทัพหนุ่มน้อยเขาก็มีบ้านอยู่ติดกับแม่น้ำโขงเหมือนกันทัพเป็นคนขยันขันแข็งเขาอยู่กับพ่อแม่ยายและน้องชายอีก2 คนชื่อทิมและทันเย็นวันนี้ทัพกับน้องชายทั้งสองก็ชวนกันออกไปหาปลาเพื่อนำมาขายมากินเลี้ยงครอบครัวของพวกเขาแต่บรรยากาศวันนี้มืดครึ้มเหมือนว่าฝนจะตกลงมาเย็นวันนั้นทัพทิมและทันก็ออกไปหาปลาโดยล่องเรือลงไปกลางแม่น้ำโขงตรงหัวคุ้งน้ำเพราะตรงนั้นเป็นเวิงกว้างบริเวณนั้นมีปลาเยอะเผื่อโชคดีได้ปลาบึกตัวใหญ่ๆสักตัวก็จะได้มีเงินซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่เที่ยวงานประจำหมู่บ้านที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่นานเรือของพวกเขาเป็นเรือหางยาวมีเครื่องยนต์เล็กๆติดอยู่ท้ายเรือก่อนที่จะนำเรือลงน้ำไปทัพก็เอาดอกไม้ธูปเทียนอย่างละคู่มายกขึ้นจรดศีรษะแล้วก็นำไปผูกไว้ที่หัวเรือแล้วก็พูดว่าย่าจ๋าวันนี้ให้พวกฉัน3 คนโชคดีได้ปูปลาพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องด้วยนะจ๊ะถ้าได้ปลาบึกมาสักตัวพวกฉันจะแบ่งเป็น3 ส่วนเอาไว้กินเอาไปขายแล้วก็ทำบุญจ้ะแม่ย่าช่วยพวกฉันด้วยนะจ๊ะพูดจบก็ยกมือขึ้นลูบที่หัวของตัวเองน้องๆทั้ง2 คนก็ทำตามทุกครั้งเพราะพวกเขาถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจปู่ย่าตายายพาทำมาแต่บรรพกาลพวกเขาจะไม่มีทางลบหลู่เด็ดขาดไม่นานเรือลำน้อยของเขาก็ล่องลอยมาถึงกลางแม่น้ำโขงที่ไหลเชี่ยวแต่ด้วยลูกเรือลูกน้ำอย่างพวกเขาจึงถือว่ามันเป็นเรื่องปกติพวกเขาเริ่มวางตาข่ายรอบๆเรือตาข่ายที่พวกเขาวางเป็นตาข่ายขนาดใหญ่เพราะพวกเขาจะไม่จับปลาเล็กปลาน้อยเขาจะจับปลาที่โตเต็มที่แล้วอีกอย่างถ้าช่วงไหนปลาวางไข่พวกเขาทั้ง3ก็จะไม่ลงมาจับปลาเพราะปู่ย่าตายายสอนไว้มันจะทำให้พวกเขามีปูปลาให้จับกินได้อีกยาวนานเลยทีเดียวขณะที่เขากำลังนั่งรอปลามาติดตาข่ายอยู่นั้นจู่ๆตาข่ายทางด้านหน้าของเรือก็กระตุกอย่างแรงมันดึงลู่ไปข้างหน้าจนเรือลำน้อยของพวกเขาล่องลอยตามมันไปปลาตัวใหญ่น่าจะเป็นปลาบึกทัพพูดขึ้นทั้ง3ช่วยกันลากดึงตาข่ายที่อยู่ข้างหน้าด้วยเทคนิคต่างๆของลูกน้ำไม่นานปลาตัวใหญ่ที่ดิ้นจมอยู่ในน้ำข้างหน้าก็หมดแรงดิ้นทั้ง3ดึงตาข่ายเข้ามาใกล้ๆเรือเพื่อดูว่าสิ่งที่ติดพันอยู่ในตาข่ายนั้นคืออะไรเมื่อเห็นได้ชัดถนัดตาทั้ง3พี่น้องก็ถึงกับตาเบิกโพลงเพราะสิ่งที่ติดพันอยู่กับตาข่ายนั้นคือปลาบึกตัวใหญ่เท่ากับตัวคนเลยก็ว่าได้มันหมดเรี่ยวแรงไปแล้วและน่าจะเสียชีวิตแล้วด้วยทั้ง3หนุ่มดีใจมากรีบกลับเข้าบ้านจัดการแบ่งปันเป็น3 ส่วนตามที่ตัวเองพูดไว้คือเอาไว้กินเอาไปขายและเอาไปทำบุญซึ่งการทำบุญทุกครั้งทุกคนที่อยู่ในบ้านก็จะไม่เคยลืมอุทิศบุญให้กับแม่ย่านางเรือหรือที่ทุกคนเรียกแม่ย่าแล้วทัพทิมและทันก็ได้เสื้อผ้าชุดใหม่ไว้ใส่เที่ยวงานประจำปีของหมู่บ้านเรียบร้อยแถมพวกเขาได้ผ้า7 สีใหม่เอี่ยมมาฝากแม่ย่าด้วยเพ
ร้อมชุดไทยสบายสีทองอร่ามมาถวายให้แม่ย่า3 หนุ่มไม่เคยลืมพ่อแม่และยายของพวกเขาเลยด้วยทั้ง3 คนเป็นคนกตัญญูรู้คุณนี่เองไม่ว่าจะทำอะไรพวกเขาก็มักจะประสบความสำเร็จอยู่เสมอมาจนวันหนึ่งเจิดและจัน2 พี่น้องบ้านอยู่ทางเหนือก็มาชวนทัพทิมและทันออกหาปลาที่เวิ้งกลางแม่น้ำโขงอีกโดยเจิดและจันบอกว่าพวกเขามีคนมาว่าจ้างให้พาลงไปหาปลาบึกซึ่งจะได้ปลาบึกหรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่เขาจ่ายค่าแรงให้เยอะพอดูโดยเจิดและจันบอกว่าเงินที่ได้เอามาแบ่งกันเอาเรือลงไป2 ลำ4 ทุ่มของคืนนี้เจอกันที่หน้าบ้านของทัพเลยตอนแรกทัพนั้นจะปฏิเสธแต่ก็ทนการเล้าหรือของเจิดและจันผู้เป็นเพื่อนสนิทไม่ได้เมื่อนั้นหมายวางแผนกันเป็นที่เรียบร้อยเจิดและจันก็แยกย้ายกลับบ้านเพื่อเตรียมตัวเตรียมของแล้วเวลานั้นหมายก็มาถึงเรือ2 ลำมุ่งหน้าสู่เวิ้งกว้างแม่น้ำโขงที่เรือของทัพมี3 คนพี่น้องเหมือนเดิมแต่ที่เรือของเจิดและจันมีชายหนุ่ม2 คนชื่อไวและพงษ์น่าจะเป็นคนที่ว่าจ้างเจิดและจันให้พาไปหาปลาบึกตรงเวิ้งอย่างแน่นอนเรือของเจิดจึงมีทั้งหมด4 คนขณะที่เรือกำลังแล่นมุ่งหน้าไปที่เวิ้งใหญ่กลางแม่น้ำอยู่นั้นไวหนุ่มที่เป็นนายจ้างจู่ๆก็ลุกขึ้นยืนเดินไปที่หัวเรือโดยความรู้เท่าไม่ถึงการเขายกเท้าขวาขึ้นเหยียบหัวเรือที่กำลังแล่นอยู่ด้วยความเร็วเจิดและจันร้องห้ามแต่ว่าสายไปเสียแล้วเพราะตอนนี้เขายืนเหยียบหัวเรือลำนั้นเต็มเท้าของเขาเลยครับเจิดและจันรีบวิ่งไปบอกไวให้นั่งลงขอขมาแม่ย่าเรือทำให้เรือลำของเจิดฉุกละหุกเล็กน้อยไวนั้นกล่าวขอโทษเพราะเขาไม่รู้และไม่ได้คิดที่จะลบหลู่ใดๆที่ทำไปเพราะว่าไม่รู้เท่านั้นเองไม่นานเรือทั้ง2 ลำก็เข้าสู่เขตเวิ้งน้ำใหญ่กลางแม่น้ำเมื่อไปถึงเวิ้งน้ำทุกคนก็วางตาข่ายเพื่อดักจับปลาตัวใหญ่ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นปลาบึกอย่างเดียวเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าปลาบึกนั้นดักจับยากนักขณะที่ทุกคนกำลังวางตาข่ายรอบๆเรือของพวกเขาอยู่นั้นใต้เวิ้งน้ำเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนเข้ามาที่ใต้ท้องเรือเล็กทั้ง2 ลำเรือลำเล็ก2 ลำโยกไปมาเหมือนมีคนมาแกว่งไกวทัพทิมทันมองไปที่เรือของเจิดพวกเขาเห็นเหมือนมีเงาดำๆรอบๆเรือลำที่เจิดจันและนายจ้างทั้ง2อยู่ทัพรีบนำเรือของเขาเข้าไปเทียบเรือของเจิดเมื่อนำเรือเข้ามาเทียบใกล้ๆแล้วทัพทิมทันก็ยิ่งมองเห็นเงาดำรอบๆเรือของเจิดชัดขึ้นมันเป็นเงาเหมือนคนเอามือ2 ข้างจับกาบเรือของเจิดไว้เงานั้นมีเป็น10-20 เงาและดูเหมือนว่าเงานั้นกำลังพยายามโยกเรือของเจิดและจันให้คว่ำลงทัพร้องตะโกนบอกทุกคนที่อยู่ในเรือลำนั้นกระโดดข้ามมาที่เรือของตนให้เร็วที่สุดโดยการที่เป็นลูกป่าลูกน้ำพวกเขาเข้าใจอะไรง่ายๆเจิดให้นายจ้างของเขากระโดดข้ามมาที่เรือของทัพไม่นานทุกคนก็มาอยู่รวมกันที่เรือของทัพจ้องมองไปที่เรือของพวกตนที่สละมาแล้วทุกคนก็ต้องขนลุกขนชันเพราะว่าพวกเขาเห็นเงาดำๆหลายเงากำลังพยายามพลิกคว่ำเรือของเจิดอยู่ไม่นานเรือลำนั้นก็หมุนคว้างแล้วก็คว่ำหงายท้องลอยล่องอยู่ในน้ำทันทีทุกคนร้องเฮ้ยออกมาพร้อมกันตอนนี้ทุกคนเหมือนว่าเห็นเงาเหล่านั้นกำลังมุ่งหน้ามาที่เรือของทัพที่พวกตนนั่งออกันอยู่พวกเขาเห็นมือดำๆนับ10จับหมับเข้าที่กาบเรือของพวกเขาย่าช่วยลูกๆด้วยทัพทิมทันร้องขึ้นพร้อมกันยังกันนัดหมายไว้สิ้นเสียงร้องนั้นทุกคนก็ได้กลิ่นหอมของดอกไม้ป่าหอมโชยมาและมีเสียงแหวกอากาศวีดวิวของไม้เหมือนไม้เรียวมีเสียงดังเพรี้ยเพรี้ยเพรี้ยมีเสียงร้องโหยหวนโอดโอยเหมือนเจ็บปวดทัพทิมและทันรีบขับเรือเข้าฝั่งอย่างรวดเร็วแต่ก่อนที่จะเข้าฝั่งทัพก็พูดขึ้นอีกว่าแม่ย่าครับเรือลำนั้นเรือเพื่อนผมยังต้องใช้มันทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องพร้อมพูดก็ขับเรือมุ่งหน้าเข้าฝั่งให้ไปถึงบ้านของตัวเองให้เร็วที่สุดไม่นานพวกเขาก็มาถึงท่าน้ำหน้าบ้าน
ทัพผูกเรือไว้กับหลักยกมือขึ้นท่วมหัวขอบคุณแม่ย่าทุกคนเข้ามาอยู่ในบ้านของทัพเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พ่อแม่และยายของทัพฟังพ่อทัพบอกว่าเรือทุกลำมีแม่ย่านางถ้าทำผิดกับย่าหรือบังเอิญมีคนไปเหยียบหัวเรือเราจะต้องนำเรือเข้าฝั่งมาทำพิธีขอขมาไม่งั้นถ้าตอนนั้นมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับเรือแม่ย่านางจะช่วยอะไรเราไม่ได้เพราะถ้าถูกเหยียบหัวไม่เอามาแก้ก็เหมือนโดนสะกดไว้ช่วยเหลือใครไม่ได้จนกว่าจะนำกลับมาทำพิธีขอขมาก่อนทุกคนพยักหน้าเข้าใจคืนนั้นทุกคนนอนค้างที่บ้านของทัพเลยรุ่งเช้าทุกคนไปที่ท่าเรือคุยกันไว้ว่าจะออกติดตามหาเรือที่ล่มลำนั้นเผื่อว่าโชคดีอาจจะกู้ขึ้นมาได้แต่เมื่อทุกคนมาถึงท่าน้ำหน้าบ้านทุกคนก็ต้องร้องอุทานออกมาพร้อมกันเรือไอ้เจิดพร้อมชี้มือไปที่เรือที่หงายท้องลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ท่าน้ำหน้าบ้านของทัพทุกคนช่วยกันพลิกเรือนั้นขึ้นมาพ่อของทัพก็ทำขัน5ขัน8ให้วัยหนุ่มนายจ้างขอขมาทำพิธีกรรมอีก 2-3 อย่างพ่อของทัพก็บอกว่าไม่มีอะไรแล้วต่อไปก็จะโชคหมานเหมือนเดิมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกคนเวลาจะเอาเรือออกก็จะไม่ลืมยกมือไหว้แม่ย่านางระวังไม่ให้ใครลบหลู่ดูหมิ่นแม่ย่าได้กันหัวเรือไว้ไม่ให้คนเดินเข้าไปถึงการหาปูหาปลาหากินทางน้ำของพวกเขาก็ปลอดภัยเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงชีพของตัวเองได้เมื่อพวกเขามีลูกมีหลานก็สอนลูกหลานให้ปฏิบัติกับแม่ย่าหรือแม่ย่านางอย่างที่พวกเขาทำเพื่อความเป็นสิริมงคลโชคดีมีความสุขตามอัตภาพเมื่อผู้เฒ่าเล่าจบไอ้ชาก็พูดขึ้นว่าแม่ย่านางมาอยู่กับเรือได้ยังไงครับผู้เฒ่ายิ้มแล้วก็ตอบว่าการสร้างเรือการหาไม้การอัญเชิญเป็นพิธีที่คนสร้างเรือรู้และจะทำดังนั้นเรือทุกลำจะมีแม่ย่านางอาจจะเป็นไม้ที่นำมาสร้างเช่นไม้ตะเคียนก็จะได้แม่ย่านางเป็นนางตะเคียนแบบนี้ไงล่ะผมกับไอ้ชามองหน้ากันแล้วก็พยักหน้าช้าๆอย่างเข้าใจคลิปหน้าผมจะนำเรื่องราวแปลกๆหลอนๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังให้กำลังใจช่องไทยสารแนกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ